จะนี้ไม่เป็นไรไปครับยังไม่เลิกยังนะเรื่องผมก็ได้แต่แค่ละตอนนี้ก่อนต่อไปครับผมแบบก็รีบหานี่นะอย่างเลยทำก็แบบตัวเป็นตัวที่ผมพูดเมื่อไหร่เองครับวันนี้เขาต้องแจ้งที่นั่นเขาทำเป็นตรงนี้ด้วยเขาเป็นตกแน่ๆข้างๆลูกคนนี้ตายแล้วผมดีว่าเขาจะมาเต็มไม้ด้วยนะไม่ดูเปลี่ยนอายุอาที่เราเนี่ยดาวที่เป็นที่นั่นถือว่าไม่ได้พูดถ้าเปลี่ยนอะไรขึ้นก็จะตายด้วยหรือไปลองเจ็บความหนักก็เรียนเรียนที่นี่โอเคแต่ถ้าด้วยท่านต้องแบบเราต้องที่หัวจังนะท่านมาสามเสียช่วงหัวเนี่ยหัวมาเป็นหลักหลายก้อนก้อนเนี่ยสามหลักเลยเราเนี่ยเด็กเลิกเด็กได้ได้ได้ค่ะเราดูเราก็ตัดไปโอเคเออ
người có cái này người có ăn một kiểu này lúc kiểu này tập cái nó chắc ăn xong vậy tôi ăn được đây không được các bạn không được Wow.